โอลาซิโอแปลว่าสวัสดีสยามข้าอันฟงซูเดือนบูแกลเกอร์อุปราชรัฐโปรตุเกสแห่งอินเดียข้าจะเล่าอะไรให้ฟังย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช 2037 ได้มีการลงนามในสนธิสัญญาที่ชื่อว่าตอร์เดซิลัสหลังจากนั้นโปรตุเกสและสเปนก็ตกลงแบ่งดินแดนกันคนละครึ่งโลกโดยลากเส้นสมมุติฝ่ากลางมหาสมุทรแอตแลนติกบริเวณนอกชายฝั่งแอฟริกาเพื่อการสำรวจของสองมหาอำนาจทางทะเลนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโปรตุเกสได้รับสิทธิ์ให้สำรวจซีกโลกฝั่งตะวันออกส่วนฝั่งตะวันตกนั้นแน่นอนเป็นของสเปนหลังจากนั้นกองเรือนเกรียงไกรพระเจ้าโตมานูเอลที่1ผู้สืบเชื้อสายมหาราชนาวีเฮนรี่นาวิกราโปรตุเกสก็มุ่งหน้าสู่ซีกโลกตะวันออกอย่างเต็มกำลังแล้วข้าอันฟงซูเดือนบูแกลเกอร์ข้าได้รับพระบัญชาให้ข้าเดินทางไปรับตำแหน่งอุปราชรัฐโปรตุเกสแห่งอินเดียณเมืองกัวผู้มีอำนาจเต็มในการปกครองอาณานิคมโปรตุเกสทั้งหมดในเอเชียแต่การเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนั้นไม่ใช่เรื่องที่ข้าหวาดกลัวกองเรือกาแคร็กมันถูกพัฒนาให้สามารถฝ่าคลื่นลมได้อย่างปลอดภัยอาวุธปืนประจำเรือที่มีแสงอนุภาพคอยปกป้องเราจากกองโจรสลัดที่คอยซุ่มโจมตีตามช่องแคบต่างๆทหารกล้าประจำเรือผู้เข้มแข็งมีหน้าที่คอยปราบปรามชนพื้นเมืองที่ขัดขืนและเป็นกำลังหลักในการยึดเมืองท่าต่างๆทำเป็นอาณานิคมโปรตุเกสทั้งหมดตลอดเส้นทางกลิ่นเครื่องเทศที่เย้ายวนและเรื่องเล่าถึงดินแดนอันอุดมสมบูรณ์และนำพากองเรือชุดแล้วชุดเล่าเดินทางมายังดินแดนแห่งนี้จนสามารถยึดเมืองโกของอินเดียทำเป็นอาณานิคมหลักเพื่อค้นหาดินแดนใหม่กันต่อไปแต่ด้วยวิญญาณนักรบและพ่อค้าแสวงหาอำนาจและความร่ำรวยข้าสหายกองเรือของข้าออกเรือจากอินเดียมุ่งตรงสู่ช่องแคบมาลากาสู้รบกับโจรสลัดที่มีอยู่อย่างชุกชุมจนถึงปีพุทธศักราช 2054 เราก็สามารถยึดเมืองมาลากาเป็นเมืองท่าที่สำคัญมากในบริเวณนั้นอีกทั้งมาลากายังเป็นจุดกึ่งกลางของเส้นทางการเดินเรือระหว่างสองซีกโลกทั้งซีกตะวันตกกับซีกตะวันออกด้วยที่มาลากาเนี่ยกลิ่นเครื่องเทศพวกนี้หอมแรงขึ้นอย่างมากเป็นสาเหตุที่ทำให้เรือสินค้าจากทั่วทุกมุมโลกมาจอดลอยลำทอดสมอกันอย่างคลาคล่ำแต่ตั้งแต่นี้ไปเรือสินค้าใดก็ตามที่ต้องการมาค้าขายสินค้ายังดินแดนแห่งนี้อย่างปลอดภัยต้องยอมจ่ายค่าคุ้มครองให้ข้าเพื่อเป็นใบผ่านทางสินค้าใดก็ตามที่เราต้องการต้องยอมขายให้เราเป็นแค่ผู้เดียวเท่านั้นและนี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้เส้นทางของเครื่องเทศนั้นมุ่งตรงสู่ท่าเรือโปรตุเกสและก็นำความร่ำรวยไปสู่ราชสำนักแต่ในอีกทางหนึ่งก็ทำให้เรือสำรวจโปรตุเกสนั้นมุ่งตรงสู่ซีกตะวันออกไกลไปไกลถึงประเทศจีนและญี่ปุ่นมีรายงานจากคนที่ข้าส่งไปสำรวจเมืองมาลากากับดินแดนบริเวณนั้นพบว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่2กษัตริย์แห่งสยามซึ่งมีพระราชธานีอยู่ที่โอดีหรือทุกท่านจะรู้จักกันในนามว่าอยุธยาพระองค์เนี่ยนะมีพระราชอำนาจเหนือดินแดนส่วนใหญ่ในบริเวณนั้นทั้งหมดรวมถึงเมืองมาลากาที่พระองค์เพิ่งยึดได้ด้วยอีกทั้งอยุธยายังเป็นเมืองท่าของสินค้าที่หายากมากอย่างเช่นพวกไม้ฝางงาช้างหนังสัตว์และก็ข้าวเหล่านี้แหละทำให้ข้าตัดสินใจส่งพระราชสารโดยข้าฝากสารนี้ให้กับดัวเตอร์เฟรนันเดสซึ่งเป็นทูตข้าส่งไปเจริญสัมพันธไมตรีกับกษัตริย์แห่งสยามเพราะข้าคิดว่าวิธีการนี้เนี่ยแหละเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะติดต่อกับราชอาณาจักรสยามถึงแม้ว่าสยามเนี่ยจะไม่ใช่ต้นกำเนิดของเครื่องเทศที่เราต้องการแต่สยามก็ไม่ใช่ดินแดนที่เราจะผ่านเลยไปโดยที่ไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรข้าไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าการตัดสินใจส่งทูตไปยังสยามของข้าในครั้งนั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นของสายสัมพันธ์อันดีงามระหว่างสยามกับโปรตุเกสให้ดำเนินสืบเนื่องยาวนานมาเป็นเวลากว่าหลายร้อยปี